ครับวันนี้ก็รีวิวลวดนะครับผมคุณภาพโอเคเลยแหละนะตัวหนึ่งรู้สึกจะเป็น Lightning อะไรทั้งอย่างนี่แหละนะครับเป็นลวด Lightning Wave นะครับที่ผมเอามาขึ้นวันนี้ก็เป็นลวดตัว 0.6 นะครับหรือเป็นตัว 22 เกรดนะครับก็ขึ้นไว้เป็น6รอบแกน6รอบนะครับผมลวด 0.6 ของ Lightning Wave นะครับผมตัวลวดเป็นนิโครม 80 นะครับเหมือนเดิมครับกล่องเทสลา90 วัตต์ธรรมดานะครับฐานชาร์จมาเต็มๆเนาะสำลีก็เป็นสำลีนี่อีก92ทั่วไปนะครับเดี๋ยวมาดูกันว่ามันจะลั่นไหมอีกทีตอนเป็นตัวแมนด็อกนะครับผมน้ำยาก็จะเป็นโปรเทคไอแอปเปิลแชมเปญให้ดูอีกรอบเป็นไงล่ะก็ซื้อมาก็ม้วนละ200นะครับ25 ฟุตเดี๋ยวไปดูตอนสูบกันอะตอมก็เป็นของแมนด็อกเหมือนเดิมผมจะยกลวดสูงนะครับให้มันเลยรูลมขึ้นมาเพื่อที่จะได้ลมช้อนลมที่เข้าไปจะช้อนเข้ามาหาคอยในลักษณะนี้จะได้ในส่วนของเรื่องรสชาตินะครับผมตัวเฟเวอร์ของเขาเต็มทำได้ดีเลยทีเดียวรีขาวรีขาวเลยนะครับโฟกัสไหมโฟกัสนะครับโอเคก็ลองไปหามาเล่นกันดูนะครับ 0.4 มี 0.5 มี 0.6 นะครับผมส่วน 0.7 0.8 ตัวนี้ผมยังไม่แน่ใจเนาะลองหาได้นะครับน่าจะมีคนขายพ่อค้าแม่ค้าขายตามกลุ่มทั่วไปนะครับยังไงก็อีกสักรอบก่อนจะจบรีวิวสั้นๆกับลวด Lightning Wave นะครับ Lightning Wave กับหัวด้วยนะครับ 0.6 ตัวนี้25 ฟุตที่ผมซื้อมา200รีซื้อมา3 ม้วน 0.4 0.5 0.6 3 ม้วนนะฮะโอเคครับขอบคุณที่ดูขอบคุณที่รับชมนะครับเดี๋ยวจะมีอะไรที่น่าสนใจมาอัพให้ดูกันเรื่อยๆเนาะนะครับผมเป็นรีวิวแบบบ้านๆนะครับผมสนใจยังไงก็กด subscribe ไว้ได้นะครับกับ channel ของผมเองนะครับผม channel บ้านๆ
ก็จากไปด้วยกันเหมือนเดิม